สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องปีใหม่ยกระดับจิตเข้าสู่ธรรมเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจและความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่เพื่อนร่วมชาติร่วมสังคมร่วมพระพุทธศาสนาร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังการกล่าวธรรมิกถาคือถ้อยคำอันประกอบไปด้วยธรรมอันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ตั้งอกตั้งใจฟังเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟังจะได้นำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่ประเทศชาติแก่สังคมแก่ศาสนาสืบต่อไปตามสมควรแก่เวลาอันจะพึงมีในวันนี้ธรรมิกถาในวันนี้เป็นธรรมิกถาพิเศษปรารภเหตุในอภิลักษิตสมัยที่คนทั้งหลายทั่วทั้งโลกก็ได้สมมุติกันว่าเป็นวันปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในช่วงระยะแห่งท้ายเดือนธันวาและก็ต้นเดือนมกราก็คงยังเป็นโอกาสที่เรียกว่าปีใหม่ที่เราทั้งหลายได้สมมติกันแม้จะไปจนถึงกุมภาแล้วมันก็ยังไม่เก่าก็ต้องถือว่ายังใหม่อยู่นั่นเองบรรยากาศของโลกของสังคมโดยทั่วไปในช่วงระยะท้ายเดือนธันวาท้ายปีเก่าและก็ต้นเดือนมกราอันที่เราทั้งหลายได้รู้จักกันว่าเป็นปีใหม่เพื่องมเส้นแซ่บไปด้วยเสียงอำนวยอวยพรไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามในสังคมโลกยุคปัจจุบันโลกมันแคบก็โดยถนัดทางคริสต์ศาสนาก็วันคริสต์มาสแล้วก็มาเป็นวันปีใหม่Merry Christmas and Happy New Year to you นอกจากนั้นก็คำขวัญคำกลอนอะไรต่างๆแต่งกันมาสละสลวยมอบพรอันประเสริฐเลิศในจิตใจให้แก่กันและกันล้วนแต่เป็นการส่งความปรารถนาดีให้แก่กันถ้าเราไปตามตลาดก็จะเห็นเขาวางโพสการ์ดพวกบัตรอวยพรปีใหม่สคสส่งความสุข2535มีรูปภาพนั้นประกอบไปด้วยศิลปะที่งดงามหลากหลายที่แสดงออกมาและก็ข้อความอำนวยอวยพรทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษอวยพรให้แก่กันและกันนอกจากนั้นก็ส่งจดหมายพร้อมทั้งบัตรโพสการ์ดสคสส่งความสุขให้แก่กันและกันแม้แต่อาตมาเองซึ่งอยู่ในป่าในดงอย่างเงี้ยก็พลอยได้รับไปกับเขาบ้างอย่างน้อยก็2 ใบได้รับไป2 ใบนะถ้าเป็นคนธรรมดาคงจะรู้สึกอ้างว้างว้าเหวว่าโอ้นี่มนุษย์ในโลกเนี่ยมากมายก่ายกองหลายพันล้านคนจะเป็นหมื่นล้านเรานี่มีคนส่งความสุขมาให้2 คนเท่านั้นเองเลยแต่ความจริงแล้วไม่มีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจและก็ดีอกดีใจกับบัตรอวยพรเหล่านี้บัตรหนึ่งส่งมาจากจังหวัดระยองจากลูกศิษย์ลูกหาเก่าๆอีกบัตรหนึ่งก็ส่งมาจากทางเมือง101ของลูกศิษย์ลูกหาอีกเหมือนกันจะเป็นครูบาเป็นอาจารย์อยู่จำได้ว่ามีเท่านี้อำนวยอวยพรมาเป็นกากเป็นกรสรุปแล้วก็มีความปรารถนาดีขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
เจริญด้วยอายุวรรณสุขภาระด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยถ้าเป็นคนโดยทั่วไปก็จะรู้สึกว่าแม้เหล่านี้ช่างอาภัพไมตรีจิตมิตรภาพความปรารถนาดีความอบอุ่นในสังคมแท้ๆดูสิทั้งปีทำงานจนเกือบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเดินทางเป็นแสนหลายแสนกิโลเมตรต่อหนึ่งปีที่เที่ยวไปเทศนาไปแสดงธรรมพร่ำสอนทุกองค์การแต่พอถึงวันเช่นนี้เราทำไมอาภัพในความรู้สึกของคนทั่วไปอาจจะคิดแต่สำหรับพระสงฆ์องค์เจ้าอย่างอาตมานี่เป็นต้นมีความรู้สึกว่าเป็นธรรมดาเฉยๆและยังมีความรู้สึกว่านี่มันถึงปีใหม่อีกแล้วหรือไม่มีความรู้สึกว่าจะเป็นใหม่เป็นเก่าในหัวใจของอาตมามีความรู้สึกเป็นธรรมดาเหมือนวันคืนที่มันผ่านไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติตะวันขึ้นมันก็แจ้งตะวันตกดินมันก็ค่ำเป็นอยู่เช่นนี้ประวัติการแห่งการเวลาก็หมุนเวียนอยู่เช่นนี้ไม่เห็นมีอะไรแปลกใหม่เห็นแต่ความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งทั้งหลายสิ่งหนึ่งที่มีความรู้สึกอยู่ทุกเมื่อก็คือความไม่ประมาทน่าจะเป็นความใหม่อยู่เสมอก็คือความไม่ประมาทอาตมาได้มีความรู้สึกว่าเราประมาทไม่ได้ทุกขณะทุกเวลานาทีสิ่งที่มนุษย์รู้ไม่ได้5ประการพระพุทธเจ้าท่านบอกอนิมิตธรรม1ความตายเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าจะตายเวลาไหนขณะไหนพร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อ2ชีวิตรู้ไม่ได้ว่าจะเจริญหรือจะรุ่งเรืองอยู่ดีๆวันนี้อวัยวะครบถ้วนกระบวนความวันพรุ่งนี้เวลาต่อไปอาจจะเป็นคนพิกลพิการยิ่งอาตมานี่มีความเสี่ยงอัตราเสี่ยงสูงมากนั่งรถไปแสดงธรรมวันหนึ่งหลายร้อยกิโลเมตรเดือนหนึ่งเป็นหมื่นปีหนึ่งก็เป็นแสนกิโลเมตรไม่รู้ว่าจะไปคว่ำจะไปชนจะไปล้มหายตายไปเลือดจะพิการตรงไหนตรงนี้ต้องเตรียมใจไว้ให้พร้อมว่าวันหนึ่งขณะหนึ่งข้างหน้าเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจะพิการหรือว่าจะล้มหายตายไปพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอนิมิตธรรมอีกประการหนึ่งสิ่งที่เรารู้ไม่ได้ก็คือสถานที่ที่เราจะทอดร่างจะล้มหายตายไปตรงไหนเราเลือกไม่ได้ว่าเราจะตายตรงไหนสิ้นใจที่ไหนกลางถนนข้างถนนบนโรงพยาบาลหรือจะอยู่ในห้องนอนหลับแล้วไม่ตื่นไปเลยก็ได้อย่างนี้ชีวิตความตายโรคภัยไข้เจ็บสถานที่ที่เราจะมาทอดชีวิตลงเราไม่สามารถจะรู้ได้4ประการนี้ประการสุดท้ายเมื่อตายไปแล้วคติทางไปจะไปสู่นรกจะไปสู่สวรรค์จะไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเทวดามารพรหมตรงไหนเราก็ยังไม่สามารถจะรู้ได้อีกเหมือนกันจะต้องไปตามคุณงามความดีตามบาปตามบุญตามกรรมตามเวรของเราด้วยเหตุนี้ชีวิตจึงไม่เป็นสิ่งที่น่าจะประมาทได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวปีใหม่จึงจะมาคิดกันทีหนึ่งมันนานจนเกินไป365วันเป็น1ปี365จึงมาคิดถึงเรื่องชีวิตทีหนึ่งนี่มันแย่เกินไปแล้วพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าประมาทจนเกินไปควรจะต้องมีสติอยู่ทุกลมหายใจตั้งใจศึกษาเรื่องราวของชีวิตเรื่องจิตเรื่องใจของตนเองสิ่งใดที่ควรจะกระทำก็ควรจะรีบกระทำอันไหนเป็นกุศลธรรมควรจะรีบทำอันไหนเป็นอกุศลธรรมความชั่วความเลวที่มันเคยมีแล้วมีอยู่ควรจะรีบพยายามที่จะปลดปล่อยเปลื้องปะละวางมันออกเสียแล้วก็เจริญคุณงามความดีทำให้เกิดให้มีขึ้นในจิตในใจถ้าอย่างนี้ก็ต้องถือว่าไม่ประมาทอาตมานั้นมีความรู้สึกอย่างนี้ไม่มีความหมายสำหรับวันปีใหม่ก็ดีปีเก่าก็ดีไม่มีความรู้สึกจะแปลกแตกต่างอะไรแต่มีความรู้สึกว่าทุกวินาทีแห่งชีวิตจะต้องไม่ประมาทแล้วก็จะต้องสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์นั้น3ประการ
พระพุทธเจ้าของเราท่านกล่าวว่าอัตตัถังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อใดเธอได้มองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์ของตนก็ตามอละเมวะสมควรแล้วนั้นเที่ยวที่จะยังประโยชน์นั่นคือประโยชน์แห่งตนอปมาเทนะสัมปาเทตุงด้วยความไม่ประมาทเมื่อใดมองเห็นประโยชน์ตนที่ได้เกิดมาแล้วในโลกเนี่ยควรจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่ตนเพื่อจะเป็นเนื้อหาสาระแก่ชีวิตเช่นคุณงามความดีต่างๆที่จะนำตนเองไปสู่ความสวัสดิภาพปลอดภัยไปสู่ชีวิตใหม่ถ้าจะเกิดใหม่ก็ให้มันดีมันงามถ้าจะไม่เกิดวันนี้ก็ขอให้มันอยู่กับคุณงามความดีท่านจึงบอกว่าอัตตัถังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนะอละเมวะอัปมาเทนะสัมปาเทตุงดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อใดเธอมองเห็นซึ่งประโยชน์ตนอยู่ก็ดีก็สมควรแล้วนั้นเที่ยวที่เธอทั้งหลายจะพึงยังประโยชน์แห่งตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทต่อมาท่านก็พูดถึงประโยชน์ของคนอื่นปรัตถังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนะอละเมวะอัปปมาเทนะสัมปาเทตุงดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อใดเธอมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์ของชนเราอื่นอยู่ก็ดีก็สมควรแล้วนั้นเที่ยวที่จะยังประโยชน์ของชนเราอื่นนั้นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทตั้งอกตั้งใจอย่าประมาทในการกระทำคุณงามความดีในการกระทำกิจกรรมใดๆก็ตามเพื่อประโยชน์ตนก็ดีประโยชน์ผู้อื่นก็ตามต้องทำด้วยความไม่ประมาทสุดท้ายท่านก็สรุปว่าอุพยัตถังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนะอาระเมวะอัปปมาเทนะสัมปาเทตุงเมื่อใดเธอมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์ทั้งสองฝ่ายคือประโยชน์ตนประโยชน์ของส่วนรวมก็สมควรแล้วนั้นเที่ยวที่จะยังประโยชน์ตนและประโยชน์ของผู้อื่นของส่วนรวมให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดเพราะเหตุนั้นชีวิตทั้งชีวิตมันก็รวมอยู่ในความไม่ประมาทเท่านั้นเองพระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายรอยเท้าของสัตว์บกทั้งหลายในโลกนี้ด้วยความใหญ่ก็ตามด้วยความยาวก็ตามย่อมเหยียบย่อมรวมลงในรอยเท้าช้างได้ชั้นใดกุศลธรรมคุณงามความดีทั้งหลายที่มีอยู่ในชีวิตย่อมรวมลงในความไม่ประมาทเท่านั้นคือถ้าไม่ประมาทแต่อย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีจะงามจะรวบรวมเอาคุณงามความดีทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ชีวิตได้ด้วยเหตุนี้พรปีใหม่ที่แท้จริงที่ทุกคนปรารถนานั้นจึงไม่ใช่สิ่งที่จะต้องมาเอื้ออำนวยอวยพรมาโอนให้กันได้เหมือนเงินอยู่ในธนาคารในนี้บรรยากาศของโลกมันเต็มไปด้วยความหลอกลวงซึ่งกันและกันก็อภัยใช้คำว่าหลอกลวงตนเองทุกข์ระทมขมขื่นหน้าไหม้อกตรมอยู่ก็มาแกล้งว่ามีความสุขมากขออำนวยอวยพรส่งความสุขให้แก่เธออย่างโน้นคุณอย่างนี้ที่แท้ผู้ที่อวยพรให้ผู้ที่โอนคุณงามความดีให้เพื่อนก็เต็มไปด้วยความทุกข์มันจะเป็นไปได้หรือนอกจากส่งความทุกข์ให้แก่กันและกันคำว่าพรนั้นพวกเรายังเข้าใจกันผิดพลาดไปอีกด้วยพรมาจากคำว่าวระสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่ปรารถนาในทางพระพุทธศาสนานั้นท่านเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าฐานะแปลว่าสิ่งที่จะพึงได้จะพึงมีจะพึงเข้าถึงได้4ประการบางทีก็5ประการมีอายุวันนะสุขะภาระอย่างนี้โภคะอย่างนี้บางทีก็จะเป็นกลุ่มว่าอายุวันนะสุขะภาระอธิปไตยความเป็นผู้มีอายุยืนความเป็นผู้มีวันนะผิวพรรณผุดพองความเป็นผู้มีความสุขทั้งกายทั้งใจความเป็นผู้มีกำลังจิตกำลังใจสามารถดำเนินชีวิตไปดำรงอยู่ดำเนินไปด้วยดีและความเป็นผู้มีความเป็นใหญ่ในตนไม่ถูกอำนาจสิ่งใดมาครอบงำแม้แต่อำนาจกิเลสอำนาจของพยามารเรียกว่าอธิปไตยบางทีก็อายุวันนะสุขะภาระปฏิภาณความเป็นผู้ไม่หวาดสะดุ้งมีความเป็นอยู่อย่างอิสระเสรี
สิ่งต่างๆเหล่านี้ในทางพระพุทธศาสนาท่านใช้คำว่าฐานะ แต่เราก็มาให้พรซึ่งกันและกันขอให้ท่านจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาละปฏิปานธนาทานอะไรต่างๆสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดนั้นในทางพุทธศาสนาเรียกว่าฐานะ สิ่งที่ควรจะได้จะถึงกันได้ด้วยการกระทำของตนเองไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะอำนวยอวยพรให้แต่นี่สิ่งที่เราเรียกว่าพรไปบอกความประเสริฐสิ่งที่ดีที่งามก็ไม่มีอะไรเกินกว่านี้แต่พรในทางพุทธศาสนานั้นหมายถึงสิทธิอันชอบธรรมที่จะพึงมอบที่จะพึงอนุญาตให้แก่กันและกันได้แต่ผู้ที่ให้พรนั้นจะต้องมีสิ่งเหล่านั้นอย่างเช่นอาตมาเห็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครคุณโยมสุพรสุภศรซึ่งท่านผู้นี้ น่าอนุโมทนาน่าสรรเสริญเจิญจอตลอดเวลาที่ท่านมาอยู่ในจังหวัดสกลนคร2 เดือนแรกนี่เกือบจะไม่ได้อยู่ในศาลากลางทันที่เวลตะเวนตลอดไปถิ่นรุ่งเรืองเมืองกันดารบ้านลึกลับบ้านเล็กเมืองน้อยอำเภอใหญ่อำเภอโตอะไรต่างๆท่านเที่ยวไปเยี่ยมเยียนประชาชนจนคนไม่รู้จักว่าเป็นผู้ว่าราชการวันหนึ่งอาตมาแสดงธรรมอยู่ที่บ้านกุฎนาคามกับพวกเยาวชนที่ทำงานอยู่ในศูนย์ศิลปาชีพกำลังแนะนำอบรมเยาวชนอยู่ที่กำลังทำงานนั้นให้รู้จักทราบซึ่งถึงคุณค่าพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสอนให้เขารู้จักคุณค่าแห่งชีวิตที่เกิดมาบนพื้นแผ่นดินไทยที่อุดมไปด้วยรัตนะคือคุณงามความดีสิ่งประเสริฐเปรียบเทียบความเดือดร้อนวุ่นวายในประเทศต่างๆพูดถึงสิ่งที่เขาได้รับคือพระมหากรุณาธิคุณแต่ทำงานทำการมีวิชามีอาชีพแล้วก็พูดถึงว่าเขาจะต้องตั้งอยู่ในธรรมในการพัฒนาจิตใจตนเองไม่ให้ลืมเนื้อลืมตัวพูดไปจนถึงการที่เขาจะต้องรู้จักมีชีวิตอยู่อย่างประหยัดเป็นอยู่อย่างประหยัดดำเนินชีวิตการกินการดูอย่างประหยัดการใช้ชีวิตอย่างประหยัดตลอดไปจนถึงแม้จะแต่งงานแต่งการกันมงคลสมรสอะไรก็ให้มันประหยัดขึ้นแม้แต่การกินก็พูดไปจบในขณะที่เทศอยู่ท่านก็มากับคุณนายซึ่งคนทั้งหลายก็ไม่รู้ว่าใครมาขับรถมาจอดก็มานั่งฟังเทศแต่อาตมานั้นรู้แล้วพอคุ้นเคยท่านเขาวัดเขาว่าเป็นประจำพอจบก็เปิดโอกาสเชิญท่านมาพูดกับลูกหลานเยาวชนท่านก็พูดคำหนึ่งท่านให้พรเยาวชนแต่เยาวชนคงไม่รู้ท่านบอกว่าทุกคนที่มาฟังเทศท่านอาจารย์ในวันนี้ลูกหลานทั้งหลายจำอะไรได้ไหมที่ท่านอาจารย์พูดใครจำอะไรได้เอาเขียนจดหมายว่าวันนั้นได้ฟังเทศของท่านอาจารย์แสดงธรรมในเรื่องการพัฒนาคุณภาพของชีวิตว่าท่านเทศอย่างไรท่านสอนอย่างไรใครจำได้อย่างไรให้เขียนไปส่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครที่ศาลาการจังหวัดแล้วท่านผู้ว่าจะอ่านดูว่าใครที่จดจำได้คำสั่งสอนของท่านได้มากๆแล้วท่านจะได้รับรางวัลค่าตอบแทนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้เขียนไปเลยนี่แหละคือพรแต่เราไม่รู้จักว่านั้นคือท่านให้พรแปลว่าสิทธิอันชอบธรรมสิทธิพิเศษที่ควรจะได้ควรจะถึงอย่างพ่อแม่บอกให้ลูกว่าลูกเอ้ย จงตั้งอยู่ในอาวาสเชื่ออยู่ในโอวาทเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อของแม่จงกระทำตัวให้ดีตั้งอกตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะลูกนะอย่ามัวไปเที่ยวเล่นอย่ามัวไปคบเพื่อนที่ไม่ดีไม่งามมันจะเป็นเสนียดจังไรแก่ชีวิตถ้าหากปีนี้ลูกสอบได้เกรดเท่านั้นเท่านี้หรือว่าลูกสอบผ่านชั้นนั้นชั้นนี้พ่อแม่จะให้รางวัลพ่อจะซื้อนาฬิกาให้หรือว่าพ่อจะซื้อเครื่องเรียนที่ดีๆงามหรือว่าพ่อแม่จะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้สักคันหนึ่งนี่คือพ่อแม่ให้พรลูกก็ตั้งอกตั้งใจอยู่ในโอวาทของพ่อแม่ตั้งใจศึกษาเราเรียนคำเม่นอยู่ตลอดพอเวลาสอบก็สอบได้จริงๆตรงนี้แหละสิทธิอันชอบธรรมสิทธิคือความสำเร็จอันชอบธรรมสิทธินั่นแปลว่าความสำเร็จ
นะขอให้เข้าใจความสำเร็จอันชอบธรรมที่ลูกได้ตั้งใจเรียนจดสอบได้ก็จะได้สิ่งที่พ่อแม่บอกให้ว่าจะมอบให้คืออาจจะให้สร้อยคอทองคำอาจจะซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์กราฟิกอะไรต่างๆมาให้ลูกได้ศึกษาหรืออาจจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ตามแต่เราได้พูดกับลูกสิ่งนั้นคือพรที่มอบให้กันได้นั่นแหละเป็นสิ่งที่อันชอบธรรมแต่พวกเราเนี่ยให้พรกันเปลอะแต่ให้ด้วยความเพ้อฝันไปเสร็จแล้วคนที่จะให้พรนั้นก็เต็มไปด้วยความทุกข์และจะส่งความสุขให้คนอื่นได้อย่างไรที่นี่สิ่งที่เราให้พรแก่กันคืออายุวันนะสุขะภาระปฏิภาณธนสารสมบัติหรือว่าอธิปไตยความเป็นใหญ่ในตัวเองพระพุทธเจ้าท่านเรียกสิ่งนั้นว่าฐานะแปลว่าสิ่งที่จะพึงได้จะพึงมี เข้าให้ถึงได้แต่ไม่ใช่คนอื่นที่จะทำให้จะต้องทำเอาเองด้วยเหตุนี้ถ้าท่านต้องการอายุต้องการวันมะต้องการสุขะต้องการภาระที่ให้พรกันเกลือนกลไปทั้งบ้านทั้งเมืองนั้นท่านจะต้องลงมือประกอบคุณงามความดีการประกอบคุณงามความดีนั้นก็คือตั้งอยู่บนความไม่ประมาทเป็นเบื้องต้นแล้วท่านจะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นในวันปีใหม่นี้อาตมาก็อยากจะอวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลายพรหมายถึงสิ่งประเสริฐเลิศที่จะพึงได้เป็นสิทธิพิเศษสิทธิอันชอบธรรมคือสิ่งที่จะได้มาโดยชอบธรรมด้วยการกระทำของท่านนั้นอาตมาก็อยากจะอวยพรให้แก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วๆกันให้เข้าถึงฐานะที่ปรารถนาไม่ว่าจะเป็นอายุวันนะสุขะภาระพรปีใหม่ในปีนี้ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย เป็นหัวข้อที่จะกล่าวในวันนี้ว่าปีใหม่ยกระดับจิตใจให้เข้าถึงธรรมนั้นเป็นยอดพรอันประเสริฐที่สุดคือยกระดับจิตใจให้เข้าถึงธรรมจำไว้ให้ดีว่าปีใหม่เราจะยกจิตใจให้เข้าถึงธรรมจิตใจเรายังต่ำอยู่ยังมีความเพ้นแก่เนื้อแก่ตัวยังมีความโลภความโกรธความหลงมากล่องลอยไปตามกระแสอำนาจของความเห็นแก่ตัวความโลภความโกรธความหลงเราก็ไม่เข้าถึงธรรมจะต้องยกจิตใจให้สูงจากสิ่งเหล่านี้การยกจิตใจให้ถึงธรรมก็คือยกจิตใจให้มันสูงพ้นออกมาจากความเห็นแก่ตัวอันเป็นหัวหน้าแห่งความชั่วร้ายพ้นออกมาจากอำนาจแห่งความโลภอย่างรุนแรงความโกรธความหลงเต็มอัดแน่นอยู่ในหัวใจ100%ให้มันลดลงตามกำลังสติปัญญาของเราที่จะทำได้ส่งท้ายปีเก่าปีนี้ได้อ่านหนังสือพิมพ์มติชนลงวันที่23ธันวาคมที่ผ่านมาพาดหัวข่าวว่าคนไทยฆ่าตัวตายอันดับ2ของโลกได้ที่2ของโลกหลังจากนั้นในหนังสือพิมพ์นั้นก็ได้จำแนกแจงสถิติผู้ฆ่าตัวตายคนแก่46%ข่าวพ่อข่าวแม่คนปู่คนย่าลงมาตั้งแต่ข่าวพ่อข่าวแม่ขึ้นไป46%ฆ่าตัวตายต่อมาก็หนุ่มสาวในวัยหวานวัยรักวัยเรียน16%ต่อมาก็เด็กตั้งแต่อนุบาลขึ้นไปฆ่าตัวตายถึง 3.5% ที่น่าสลดสังเวชและน่าสะดุ้งตกใจกว่าอื่นใดก็คือว่าพระทรงองค์เจ้าในประเทศไทยทำอัตตวินิบาตฆ่าตัวตายมากกว่าคนธรรมดาถึง4 เท่านี่คืออะไรพวกที่นับถือพุทธศาสนาในบุตติสต์โซซายตี้ในพุทธสมาคมต่างชาติอย่างในอเมริกาในอังกฤษในประเทศฝรั่งที่เขาสนใจพุทธศาสนาตั้งเป็นพุทธสมาคมเขาได้อ่านข่าวนี้อย่างด้วยความฉงนสนเท่ว่าทำไมพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ประเสริฐเลอเลิศเหมือนจะอยู่ในดาวแดนใดในวิกฤตการณ์อย่างไรก็ตามผันผวนแห่งธรรมชาติวิกฤตการณ์แปรปรวนอย่างไรผู้ที่ถือพุทธศาสนาเข้าถึงธรรมจะไม่มีภาวะเช่นนี้มีความกัดกลุ่มม่นมองเป็นทุกข์ใจจนเป็นโรคประสาทจนเป็นปากตายจนผูกคอตายฆ่าตัวตายทำอัตตวินิบาตเช่นนี้ทำไมเมืองไทยซึ่งถือว่าเป็นเมืองพุทธศาสนาที่โดดเด่นมาตลอดกาลจึงมีคนฆ่าตัวตายอันดับ2
อีกไม่นานนักก็คงจะเป็นอันดับหนึ่งนี่ยังความชงนสนเท่ให้แก่ชาวต่างชาติที่เริ่มนับถือพุทธศาสนาเกิดคอนฟิวเชียนเกิดความงุนงงขึ้นมาสำหรับอาตมาแล้วมีความรู้สึกว่ามันรวดเร็วเกินคาดเมื่อปี2 ปีที่ผ่านมาจากประสบการณ์ที่อาตมาเที่ยวไปจากบ้านโน้นเมืองนี้จังหวัดโน้นจังหวัดนี้เที่ยวปาฐกถาแสดงธรรมในที่ต่างๆตั้งแต่หน่วยงานราชการถึงหน่วยงานเอกชนถึงชุมชนโดยทั่วๆไปถิ่นรุ่งเรืองเมืองกันดารบ้านลึกลับจากคนบ้านนอกตาสีตาสาวถึงปัญญาชนระดับด็อกเตอร์ปริญญาถึงพระสงฆ์องค์เจ้าที่เที่ยวแสดงธรรมที่ได้รับนิมนต์ในที่ต่างๆอาตมาก็มาประเมินดูงานของตนเองว่าเราทำงานนี้อย่างไม่ได้ผลเท่าที่ควรแม้จะมีคนสนใจติดต่อเทศบรรยายธรรมปีหนึ่งเป็นหมื่นม้วนออกไปเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าเหมือนเอาถ้วยไปตักน้ำในแม่น้ำได้ผลน้อยยังประเมินอยู่ไม่ออกว่ามันจะได้ผลยังไงเห็นแต่มันได้ผลน้อยในความรู้สึกความเหน็ดเหนื่อยของเรานี่ก็คงเหนื่อยไปอย่างเนี้ยจนตายก็คงจะแก้ปัญหาอะไรแก่สังคมไม่ได้มากก็ได้เพียงนิดหน่อยมีความรู้สึกว่าเมื่อใดเราสามารถนำธรรมะของพระพุทธศาสนาเข้าไปสู่จิตใจของผู้บริหารผู้ปกครองระดับท้องถิ่นระดับตำบลอำเภอจังหวัดขึ้นไปจนถึงประเทศชาติเมื่อนั้นแหละจึงถือว่าเป็นความสำเร็จของพระพุทธศาสนาในการทำงานของพระสงฆ์องค์เจ้าอย่างเราแต่ที่นี่ผู้ที่เป็นใหญ่เป็นโตที่มีอภิสิทธิ์อิทธิพลอำนาจโอกาสวาสนาในการปกครองในการบริหารยังไม่มีความสนใจเท่าที่ควรยังทำพอเป็นประเพณีพอเป็นมารยาทในสังคมเท่านั้นยังไม่สนใจและบุคคลเหล่านี้มีบทบาทในการพัฒนาประเทศชาติในการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมในการที่จะอำนวยความเป็นอยู่การดำเนินไปแก่ประเทศชาติแก่สังคมแก่บ้านเมืองมากเพราะฉะนั้นจึงมีความรู้สึกว่าไม่นานนักเมืองไทยเราเนี่ยจะมีความทุกข์มากด้วยอำนาจความปรารถนาที่เร่าร้อนรุนแรงต่อวัตถุเทคโนโลยีซึ่งมันไม่สามารถที่จะนำความสุขมาให้ตลอดไปมันจะนำแต่ความทุกข์มาให้เท่านั้นเมื่อปรารถนามันมากไม่ได้ดังใจเมื่อใดคนไทยยังไม่กลับคืนมาสู่ศีลสู่ธรรมที่แท้จริงเมื่อนั้นปัญหาจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงการเป็นโรคประสาทจะมากขึ้นฆ่าตัวตายจะมากขึ้นอาตมามีความคิดว่าอีกสัก10 ปีข้างหน้าประเทศไทยนี่จะมีการฆ่าตัวตายมากขึ้นมีความทุกข์มากขึ้นเป็นความคิดเมื่อปี2 ปีที่ผ่านมาแต่ยังไม่ได้ถึง10 ปีเหมือนที่คาดแต่มันเร็วเกินคาดปีนี้ส่งท้ายปีเก่าวันที่23 ธันวาที่ผ่านมาข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์มติชนก็ลงข่าวว่าคนไทยฆ่าตัวตายอันดับ2ของโลกแล้วก็ที่น่าสลดสังเวชใจก็คือพระสงฆ์องค์เจ้าฆ่าตัวตาย4 เท่าของคนธรรมดานี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าบัดนี้จิตใจของเราได้ตกต่ำมีความเห็นแก่ตัวสูงมีความทะเยอทะยานอยากสูงไม่มีความยับยั้งชั่งใจวางไม่ลงปลงไม่ได้ไม่เข้าใจในหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเต็มไปด้วยความอยากได้อยากมีอยากเป็นจนไม่มีโอกาสจะนั่งลงมาพิจารณาถึงความเป็นจริงของชีวิตด้วยเหตุนี้เองปีใหม่ที่จะมาถึงนี้อาตมาจะมีความรู้สึกว่าไม่มีพรอันใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าประเสริฐเลอเลิศไปกว่าการยกจิตใจให้เข้าถึงธรรมทำอย่างไรพี่น้องจึงจะยกจิตใจให้เข้าถึงธรรมนั่นเลยเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดท่านทั้งหลายเข้าถึงธรรมการฆ่าตัวตายในประเทศไทยจะลดน้อยหัวภาพลงโลกประสาทจะน้อยลงจนจะถึงที่เรียกว่าหมดไปไหนที่สุดครั้งแรกเคยอ่านแต่หนังสือพิมพ์ว่าประเทศที่เจริญทางวัตถุทางเทคโนโลยีอย่างประเทศอเมริกาฆ่าตัวตายมากฆ่าตัวตายสูงในอันดับหนึ่งประเทศเม็กซิโกซึ่งเป็นประเทศที่ตกต่ำยากจนชายแดนติดกันกับอเมริกาเปรียบเทียบการฆ่าตัวตายแล้วมากกว่ากันเป็น10 เท่าทำไมประเทศที่ยากจนจึงมีการฆ่าตัวตายน้อยเป็นโรคประสาทน้อยทั้งนี้ได้ทั้งนั้นก็เพราะว่าเมื่อเขายังยากยังจนอยู่ความปรารถนาที่รุนแรงเกินกว่าที่เขาจะมีได้เป็นได้นั้นมันไม่มีเขาปรารถนาเพียงว่าทำอย่างไรพอจะมีอยู่มีกินไปวันๆเขาไม่ได้บริโภคอะไรมากมายก่ายกองแต่พวกเราประเทศที่เจริญแล้วที่พัฒนาแล้วความปรารถนามันมากกว่าที่จะได้มาจิตใจก็เลยเปราะบางการฆ่าตัวตายก็เพิ่มขึ้นแต่ก่อนได้ยินข่าวว่าอเมริกาฆ่าตัวตายอันดับหนึ่ง
ต่อมาญี่ปุ่นก็แซงหน้าบัดนี้ก้าวมาถึงประเทศไทยอันดับ2ปีหน้าอาจจะเป็นอันดับ1ของโลกเมื่อก้าวเข้าไปสู่ความเป็นนิจจิตใจก็ถูกน็อกด้วยอำนาจแห่งกิเลสตัณหาเพราะเหตุนั้นเองปีใหม่ที่จะมาถึงควรจะให้พรว่าปีใหม่ยกระดับจิตใจให้เข้าถึงธรรมพระพุทธเจ้าของเราท่านกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมนุษย์ในโลกเนี่ยมีอยู่3ประเภทท่านหลายหลองช่วยฟังดูว่า3ประเภทเป็นไฉน1พวกอนุโสตคามี2ปฏิโสตคามี3พวกทิตัตโตเนี่ยท่านพูดไว้อย่างนี้นะทิตัตโตพวกอนุโสตคามีนี่พวกหนึ่งคือพวกที่อาตมาแปลเอาเองว่าพวกไม่พัฒนาพวกที่2ปฏิโสตคามีพวกที่กำลังขมักเขม้นในการพัฒนาตนเองพวกที่3ทิตัตโตพวกที่ได้พัฒนาแล้วคือพัฒนาจิตพัฒนาใจของตนเองแล้วจนพ้นไปจากปัญหาแห่งชีวิตจนพ้นไปจากความทุกข์ผู้ที่เรียกว่าทิตัตโตนั้นแปลว่าผู้มีการตั้งตนมั่นแล้วแปลภาษาบาลีอย่างนี้ติมโนปารคโตเป็นผู้ข้ามโอคะถึงฝั่งผู้ข้ามถึงฝั่งแล้วบุคคลประเภทนี้เราก็ลองมาเปรียบเทียบดูพวกเราว่าเราจะเป็นประเภทไหนประเภทที่กำลังพัฒนาหรือประเภทที่ไม่พัฒนานั้น development หรือพวกที่ post development ผ่านการพัฒนาไปแล้วอันนี้น่าคิดจึงเอามาเปรียบเทียบดูให้เราทั้งหลายได้พิจารณาจะได้เป็นพรปีใหม่สดใสสาบซ่าถึงปีใหม่แล้วยกเครื่องแห่งจิตใจรถยนต์เครื่องยนต์ทั้งหลายที่ใช้งานมานานพอถึงปีถึงเดือนผ่านพ้นไปเมื่อเราใช้งานมันมามากๆเราก็ยังรู้จักยกเครื่องพวกลูกสูบมันล้มพวกเครื่องยนต์มันล้มแล้วเราก็ยังรู้จักยกเครื่องชีวิตของเราก็เหมือนกันเมื่อใช้ชีวิตมามากได้ผ่านความดีผ่านความชั่วผ่านความสมหวังความผิดหวังผ่านความสุขความทุกข์มามากเราก็ควรจะได้มาตั้งตัวใหม่พิจารณาใหม่พัฒนาจิตพัฒนาใจตนเองให้มันดีมันงามเพราะเหตุนั้นปีใหม่ยกเครื่องแห่งจิตแห่งใจแห่งชีวิตก็ได้แต่วันนี้อาตมาขอใช้คำว่าปีใหม่ยกระดับจิตใจให้เข้าถึงธรรมเพื่อเป็นการให้พรแก่ตนเองคือสิทธิอันชอบธรรมที่ตนเองจะได้แล้วก็ฐานะที่ควรจะเข้าถึงอายุวันนะสุขภาละนี่คือฐานะที่บุคคลควรจะเข้าถึงด้วยการกระทำของตนเองพระพุทธเจ้าว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ไปตามเส้นทางแห่งพระบิดาของตนเองสิ่งที่เป็นโคจรคือทางที่ควรไปตามทางแห่งบิดาของเธอคือสติปัฏฐานทั้ง4นี้เธอย่อมบรรลุถึงฐานะอายุวันนะสุขะภาละโภคะอายุนั้นจะได้มาด้วยการเจริญอิทธิบาท4ส่วนวันนะผิวพรรณอันผุดผ่องงดงามจะพึงได้มาด้วยศีลเมื่อตนเองมีศีลประพฤติปฏิบัติตั้งมั่นอยู่ในศีลงดงามหน้าตาก็แจ่มใสเบิกบานเพราะไม่กินแหนงแข็งใจไม่เหนาในเปียกแฉะไม่ติเตียนตนเองคนอื่นก็ไม่ติเตียนตนเองก็ไม่กินแหนงแข็งใจตนเองหน้าตาก็แจ่มใสสำหรับผู้ที่ตั้งอยู่ในศีลอย่างนี้ศีลนั้นจะทำให้เกิดวันนะส่วนสุขะจะได้มาจากฌานการเพียรเพ่งจนจิตใจสงบรำงับในอำนาจเนื้อจิตอยากจะสงบเมื่อไหร่ก็ได้คว้างปัญหาต่างๆออกจากจิตใจแม้จะยังเป็นโลกียชนอยู่ก็ตามแต่ก็สามารถจะปิดสวิตช์จิตใจที่มันเร่าร้อนไปสู่ความสงบได้ฉับพลันซัดเด่นรีทันทีมีเจโตวสีมีอำนาจเหนือจิตสามารถที่จะเพ่งฌานเข้าไปสู่อารมณ์อันหนึ่งอันเดียวที่เรียกว่าเอกังรมนังจิตตังเอกาทิภาโวมีจิตไปสู่หนทางอันเดียวมีจิตอันเอกผุดขึ้นปริโยธาโตพุทธพองแจ่มใสแล้วจะโน้มน้าวจิตไปสู่ความสุขแบบไหนก็ได้ฌานที่1ที่2ที่3ที่4ซึ่งพระพุทธเจ้าว่าอายุได้มาด้วยธรรมที่เรียกว่าอิทธิบาทวันนะได้มาด้วยธรรมที่เรียกว่าศีลสุขะได้มาด้วยธรรมที่เรียกว่าฌานภาละกำลัง
อายุวันนะสุขะภละภละได้มาด้วยอัปปมัญญาและโภคะภละอัปปมัญญาคือความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณเปรียบเสมือนโภคะอันยิ่งใหญ่ไปไหนก็ไม่อาภัพอับจนกับใครจิตใจมันเต็มไปด้วยความสุขความเบิกบานแจ่มใสซึ่งเป็นสุดยอดแห่งทรัพย์แห่งโภคะส่วนจากโภคะแล้วก็ภละนั้นได้มาด้วยปัญญาคือวิมุตติภาพหลุดพ้นจากกองทัพแห่งมารทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมาบีบคั้นจิตใจให้เป็นทุกข์นั้นมันไม่มีจิตใจมีสติปัญญาวิชาวิมุตติความรู้และความหลุดพ้นได้เกิดขึ้นเพราะนั้นอายุวันนะสุขภาละที่พระพุทธเจ้าพูดถึงนั้นก็คือการตั้งอยู่ในธรรมสี่ประการคือสติปัฏฐานทั้งสี่เมื่อมีสติปัฏฐานทั้งสี่แล้วก็จะรวบรวมเอาธรรมที่จะก่อให้เกิดอายุวันนะสุขภาละขึ้นมาคืออิทธิบาทสี่แล้วก็ศีลอย่างนี้แล้วก็ฌานแล้วก็อัปปมัญญาแล้วก็มาถึงวิชาวิมุตตินั่นคือพรในทางพุทธศาสนาฐานะที่จะเข้าถึงขอให้ไปตามร่องรอยแห่งพระบิดาทางที่เป็นโคจรแห่งพระบิดาของเธอที่พระอริยเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ดำเนินมาอย่าได้ออกนอกทางเช่นนั้นอันนี้คือพรเพราะฉะนั้นบัดนี้ปีใหม่มาถึงแล้วพรฐานะอันประเสริฐที่ควรจะเข้าถึงเราก็ต้องมายกระดับจิตใจของเรายกจิตยกใจของเราให้เข้าถึงธรรมอันประเสริฐเหล่านั้นด้วยการมาพิจารณาพัฒนาตนเองอย่าได้หวังลมๆแรงๆเพ้อฝันกับพรที่เขาเอื้ออำนวยอวยพรให้แก่กันและกันยังหน้าไม่ยังอกตรมอยู่หลอกลวงทั้งตนเองทั้งผู้อื่นว่ามีความสุขแล้วก็ส่งความสุขให้แก่กันและกันท่านสาธุชนทั้งหลายพระพุทธเจ้าของเราท่านได้ตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกมีปรากฏในโลกสี่จำพวกเป็นไฉนคือบุคคลผู้ไปตามกระแสนี่ประเภทหนึ่งและบุคคลผู้ทวนกระแสนี่ประเภทที่สองประเภทที่สามบุคคลผู้ตั้งตัวได้แล้วและประเภทที่สี่บุคคลผู้ไม่ต้องตามไม่ต้องทวนไม่มีความกังวลใดๆคือผู้ที่พ้นถึงฝั่งแล้วกระแสของกิเลสตัณหากระแสอันจะนำไปสู่ความทุกข์ทั้งปวงอันจะนำไปสู่อบายอันจะนำไปสู่ความเสื่อมถ้าหากเรามัวตามกระแสเหล่านี้อยู่อาตมาจึงแปลเป็นใหม่เป็นคำใหม่ว่าบุคคลผู้ที่ไม่พัฒนานี่ประเภทหนึ่งและประเภทหนึ่งคือผู้ที่กำลังพัฒนาตนเองพวกที่ทวนกระแสและอีกประเภทที่สามบุคคลที่พัฒนาตนเองไปได้เยอะแล้วได้เป็นครึ่งแล้วส่วนประเภทที่สี่นั้นบุคคลผู้ผ่านการพัฒนาจนจบขบวนการพัฒนาเพราะฉะนั้นพรปีใหม่ที่อาตมาจะเอื้ออำนวยให้แก่ท่านก็ชักชวนท่านทั้งหลายมาพิจารณาถึงตัวท่านเองว่าเดี๋ยวนี้ท่านเป็นผู้ตามกระแสหรือเป็นผู้ทวนกระแสภาษาบาลีว่าอนุโสตคามีบุคคลผู้ตามกระแสของจิตของใจกระแสของอารมณ์กระแสของกิเลสตัณหามันอยากทำอย่างไรก็ทำมันอยากพูดอย่างไรก็พูดมันอยากคิดอย่างไรก็คิดไปตามมันเฮ้ยนี่จิตใจดิมันไหลลงไปทางต่ำเหมือนกับน้ำต้องไหลลงทางต่ำไม่ไหลขึ้นบนยอดเขามีแต่ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำจิตใจเราก็เหมือนกันไม่ได้ผ่านการพัฒนาการฝึกการปรือการฟื้นอารมณ์มันย่อมไหลไปตามอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ที่เกิดจากใจเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเมื่อถูกอกถูกใจก็แล่นไปตามกระแสนั้นแสวงหาสิ่งนั้นวิ่งว่อนทะเยอทะยานอยากเมื่อไม่ได้ดังใจตามที่เราวิ่งไปตามกระแสเมื่อนั้นความทุกข์ความเดือดร้อนความเศร้ามองความระทมขมขื่นก็เกิดขึ้นเมื่อเกิดความทุกข์ก็พยายามที่จะออกจากทุกข์ก็โดยวิธีผลักดันต่อสู้ก็นอกจากความโลภเกิดแล้วความโกรธโทสะก็ตามมาเมื่อโลภอยากได้เมื่อไม่ได้ดังอยากก็เกิดความไม่พอใจก็เกิดทุกข์เกิดโทษเลยว่าเกิดโลภะแล้วก็ตามมาด้วยโทสะหลังจากนั้นก็ถึงโมหะลุ่มหลงว่าโชคนี้โลกนี้ช่างโหดร้ายทารุณต่อฉันเหลือเกินปรารถนาสิ่งใดก็ไม่ได้สิ่งนั้นฉันช่างอาภัพอัปภาคเหลือเกินในที่สุดก็
เป็นทุกข์มากก็เป็นโรคประสาทเมื่อเป็นโรคประสาทหลงเข้ามากๆบางทีทนไม่ได้ก็ตายเสียเถอะอย่าอยู่เลยโลกนี้มันโหดร้ายทารุณต่อฉันเหลือเกินฆ่าตัวตายก็มากขึ้นเป็นโรคประสาทมากขึ้นนี่คือบุคคลผู้ไปตามกระแสจิตกระแสใจเรียกว่าไม่พัฒนาตนเองภาษาบาลีว่าอนุโสตคามีต่อมาก็ผู้ที่พัฒนาคือบุคคลประเภทที่สองบุคคลผู้ไปทวนกระแสภาษาบาลีว่าปฏิโสตคามีผู้ทวนกระแสผู้ทวนกระแสนี่เป็นอย่างไรอารมณ์ใดที่ตาได้เห็นรูปใดที่ตาได้เห็นเสียงใดที่หูได้ยินกลิ่นใดที่จมูกได้สัมผัสรสอันใดที่ถูกเข้ากับลิ้นสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งอันใดที่ถูกเข้ากับกายอารมณ์อันใดที่ใจนึกคิดปรุงแต่งขึ้นมาจากสัญญาจากเวทนาจากวิตกใดๆก็ตามไม่ไปตามกระแสนั้นพอใจก็ไม่ไปตามกระแสพอใจไม่พอใจก็ไม่ทำตามความไม่พอใจแต่จะจ้องมองดูอยู่จะฟื้นสิ่งเหล่านั้นถ้าหากมันจะเกิดโทษเกิดทุกข์พระพุทธเจ้าของเราจึงบอกว่าบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมเสพกามทั้งหลายและย่อมกระทำกรรมอันเป็นบาปนี่เราเรียกว่าบุคคลผู้ไปตามกระแสดูก่อนพิสุงหลายบุคคลผู้ทวนกระแสเป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่เสพกามและย่อมไม่กระทำกรรมอันเป็นบาปแม้มีหน้านองด้วยน้ำตาร้องไห้อยู่เพราะประกอบด้วยทุกข์บ้างเพราะประกอบด้วยโทมนัสบ้างก็ประพฤติตนเองให้มันดีมันงามเรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้นี่เราเรียกว่าบุคคลผู้ทวนกระแสตัวนี้สำคัญมากคือบุคคลผู้พัฒนาตนเองแม้จะถูกกิเลสตัณหาอารมณ์ที่ปรารถนาเร่าร้อนบีบคั้นอยู่จนร้องไห้น้ำตาไหลหนองหน้าก็ไม่ยอมก้มหัวให้แก่อารมณ์นั้นไม่ยอมก้มหัวให้แก่ความชั่วอยากจะทำชั่วยังไงไม่ทำฟื้นใจเว้นการกระทำที่ชั่วแม้ว่ามันจะเร้าจิตเร้าใจมีความปรารถนาอยากจะทำใจจะขาดร้อนน้ำตาไหลอาบแก้มนองหน้ามาไม่ยอมทำไม่ก้มหัวให้แก่มันอย่างนี้เรียกว่าฟื้นความรู้สึกทวนกระแสปฏิโสตคามีนี่คือการยกระดับจิตให้เข้าถึงความเป็นจริงสิ่งที่มันถูกใจมันอาจจะไม่ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องนั้นมันอาจจะไม่ถูกใจการฟื้นจิตใจจากอารมณ์ที่ตนเองปรารถนาความชั่วช้าลามกทั้งหลายนั้นเรียกว่ายกระดับแห่งจิตแห่งใจเพื่อไปสู่ความถูกต้องไม่ใช่กระทำตามความถูกใจเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราจึงบอกว่าบุคคลผู้ทวนกระแสนี้จะไม่ทำบาปกรรมแม้มีหน้านองด้วยน้ำตาร้องไห้อยู่เพราะประกอบด้วยทุกข์บ้างและประกอบด้วยโทมนัสบ้างก็ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ยกตัวอย่างง่ายๆว่าอย่างสมมติว่าบวชเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าชีวิตของพระสงฆ์องค์เจ้านั้นเป็นชีวิตที่จะต้องทวนกระแสมากมีตาก็ไม่ได้ดูสิ่งที่โลกเขาดูสนุกสนานอย่างที่เขาร้องรำทำเพลงเขาหนุ่มน้อยห่มน้อยเฉวิบฉวาบโป๊ะโป๊ะเปื่อยแม้มีตาก็ฝืนใจไม่ดูไม่มองมันแม้จะเห็นก็จะหลับตาไว้จะเบือนหน้าไปทางอื่นจิตใจมันดิ้นรนอยากจะดูอยากจะเห็นแม้ไม่มีใครบังคับว่าศึกไปก็ได้นะไม่มีใครบังคับเข้าคุกเข้าตารางมีสิทธิ์ที่จะศึกไปได้แต่ไม่ศึกไปตามอำนาจจิตกิเลสตัณหาข่มจิตข่มใจฟื้นประพฤติธรรมน้ำตาไหลหนองหน้าก็ยอมอย่างนี้มีหูก็ไม่ฟังเสียงที่จะก่อให้เกิดอารมณ์เอนเตอร์เทนเมนต์ก่อให้เกิดโทษเกิดทุกข์เกิดความปรารถนาเร่าร้อนเสียงขับเสียงเพลงเสียงร้องเสียงรำอะไรต่างๆฝืนใจไม่ฟังทั้งที่มีโอกาสจะฟังได้มีวิทยุก็ไม่ฟังเสียงเพลงแล้วนั้นโทรทัศน์ก็ไม่เอามันมาดูมาชมอย่างนี้เรียกว่าฝืนทวนกระแสที่เราปฏิโสตคามีแม้จะอยากสึกออกไปอยากจะไปเป็นคฤหัสถ์อยากจะไปดำเนินชีวิตแบบคฤหัสถ์ก็ไม่ยอมออกไปยอมทนทุกข์ทรมานฝืนความรู้สึกที่ว่าแม้มีหน้าที่นองด้วยน้ำตาร้องไห้จุเพราะประกอบไปด้วยความทุกข์เพราะประกอบไปด้วยโทมนัสที่มันบีบคั้นจิตใจความปรารถนาใฝ่ต่ำนั้นแต่ก็ไม่ยอมไปตามกระแสแต่จะทวนกระแสเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้อย่างนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าผู้ทวนกระแสปฏิโสตคามีทวนฟื้นจิตฟื้นใจเว้นจากโทษจากความชั่วจากทุกข์ทั้งปวงแม้อยากจะทำใจจะขาร้อนแม้มีโอกาสจะทำได้ไม่ท
ไม่ยอมก้มหัวให้แก่ความชั่วส่วนคุณงามความดีมันทำยากแม้ไม่อยากทำก็ต้องทำตื่นมาดึกๆดื่นๆไม่อยากลุกก็ต้องลุกมานั่งสมาธิเจริญสมาธิภาวนาแม้จะง่วงเหงาหาวนอนสะปะงอกสะปะง่างไม่ยอมนอนกับมันให้มันนั่งทรมานกิเลสอยู่ตรงนี้กิเลสทรมานเรามาแล้วหลายแสนชาติบัดนี้เราจะทรมานมันคืนยืนเดินนั่งนอนขับไล่ความง่วงขับไล่นิวรธรรมออกไปสมัยอื่นอีกเมื่อเราฟื้นไปก็จะถึงภาวะที่ตั้งมั่นอยู่กับความสดชื่นแจ่มใสหมายก็ว่าฟื้นใจเว้นชั่วแม้จะน้ำตานองด้วยเต็มหน้าไปหมดร้องไห้น้ำตาไหลนองหน้าก็จะฟื้นใจเว้นจากการกระทำชั่วแม้จะร้องไห้น้ำตาไหลนองหน้าก็จะฟื้นใจข่มใจสร้างแต่สิ่งที่มันดีมันงามเมื่อฟื้นไปในที่สุดก็จะเกิดเป็นความเคยชินเรียกว่าทิตัตโตผู้ตั้งมั่นแล้วไม่ต้องฟื้นต่อไปคือผู้ตั้งมั่นนั้นไม่มีโอกาสฝืนในที่นี่พระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสว่าตั้งแต่ปุถุชนผู้เป็นคนธรรมดาแต่ฝืนใจประพฤติคุณงามความดีจนมาถึงพระอริยเจ้าชั้นต้นโสดาบันสกิทาคาอนาคาพอมาถึงอนาคาแล้วท่านเรียกว่าทิตัตโตผู้ตั้งมั่นแปลว่าไม่อาคาไม่กลับมานั่นรีเทิร์นเนอร์ภาษาฝรั่งก็ว่าผู้ไม่กลับมาไม่ก็ว่าไม่กลับมาสู่อารมณ์ของโลกแม้ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่เหมือนคนธรรมดากินข้าวกินปลาเจ็บปวดรวดร้าวไปทายในห้องส้วมอุจจาระปัสสาวะเหมือนกับคนเราแต่จิตใจไม่กลับมาเพื่อจะเป็นคนอย่างคนปุถุชนธรรมดาอย่างเราแม้นางฟ้าแห่กันมาทั้งสวรรค์ท่านก็ไม่มีความพิศวาสพิศวงเอนเตอร์เทนเมนต์อะไรเลยแล้วก็ไม่มีการบังคับใจของตนเองเพื่อฝืนสิ่งเหล่านั้นเรียกว่าทิตัตโตผู้ตั้งมั่นแล้วไม่ต้องฟื้นใจมีแต่จะด่วนไปข้างหน้าไม่กลับมาทำอาสวะสังโยชน์เบื้องต่ำโอลัมพาคิยะสังโยชน์สิ้นไปแล้วทีนี้ก็เหลือแต่อุทธัมภาคิยะสังโยชน์อีก5ประการเบื้องบนสุดท้ายเมื่อท่านตั้งมั่นแล้วท่านก็มีจะไปสู่ความสิ้นทุกข์ในที่สุดก็จะถึงฝั่งตินโนปารคโตผู้ถึงฝั่งคือผู้เป็นพระอรหันต์แล้วแต่พวกเรานั้นยังไม่เป็นพระอรหันต์ยังไม่เป็นพระอริยเจ้าแต่ก็จงเป็นผู้พัฒนาฝืนจิตฝืนใจเข้าทำนองคนโบราณที่บอกว่าขั้นปล่อยตามขบวนอ้อยล่ำหวานบ่มีเฟื่อนคมแล้วย่ามใดเครือเขาห่อมากกอดเกี่ยวล่ำอ้อยผัดเตาคมไม่ก็ว่าคนเรานั้นมี2ประเภทเหมือนประเภทที่เป็นอ้อยแล้วก็ประเภทที่เป็นบรเพชรภาษาภาคอีสานว่าเครือเขาห่อภาษาภาคกลางว่าเถาบรเพชรที่มันแสนจะขมเมื่ออ้อยอยู่เฉพาะอ้อยนั่นก็มีรสหวานชื่นอยู่อย่างนั้นแต่เมื่อวันเวลาใดเถาบรเพชรได้มาเกี่ยวพันต้นอ้อยลำอ้อยนั้นนานๆเข้ารสหวานของอ้อยนั้นก็ค่อยๆกล่อยมาเป็นรสขมที่มันขมนั้นเพราะว่ามันอนุโสตคามีมันไปตามกระแสลอยไปตามกระแสของอ้อยของบรเพชรส่วนบรเพชรนั้นเมื่อมาเกี่ยวมาพันลำอ้อยแล้วทำไมบรเพชรจึงยังรักษาความขมของมันไปได้ทำไมมันจึงไม่หวานไปกับอ้อยบ้างเล่าหมายความว่าเผาบรเพชรนั้นมันปฏิโสตคามีมันเป็นตัวทวนกระแสไม่ไหลไปตามกระแสที่มันเข้ามาผูกพันคืออ้อยนั้นคนเราในโลกนี้ก็มีอยู่2ประเภทคือประเภทที่ตามกระแสและประเภทที่ทวนกระแสอย่างลูกเต่าของเราหรือพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายบางคนอยู่กับพ่อกับแม่ดีงามพอไปโรงเรียนก็ยังเชื่อฟังครูบาอาจารย์แต่เสร็จแล้ววันหนึ่งก็ไปพบเพื่อนที่ไม่ดีไม่งามค่อยๆเปลี่ยนนิสัยที่ดีที่งามมาสูบบุหรี่มากินเหล้าเมายาในที่สุดก็หลงละเลงไปตามกระแสอำนาจแห่งกิเลสตัณหาลอยไปตามนั้นก็กลายเป็นลำอ้อยที่ต้องกล่อยขมไปกับเขาห่อบรเพชรด้วยเหตุนี้คนโบราณจึงบอกว่าขั้นปล่อยตามขบวนอ้อยล่ำหวานบ่มีเฟื่อนคมแล้วย่ามใดเครือเขาห่อมากเกาะเกี่ยวล่ำอ้อยผัดเตาคมเราจะต้องมาพัฒนาจิตใจของเรายกระดับจิตใจของเราให้มันเป็นเถาบรเพชรเหมือนบรเพชรที่ไม่ยอมหวานไปกับอ้อยไม่ว่าจะอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์ใดๆถ้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า
ก็เหมือนกันอยู่กับครูบาอาจารย์พาฝึกพาหัดก็เป็นผู้ตื่นดึกลุกเช้าเจริญสมาธิภาวนารับผิดชอบต่อหน้าที่การงานรักษาพระธรรมวินัยไว้อย่างดีงามแต่วันดีคืนดีส่งไปเรียนหนังสือไปอยู่กับโมกับคณะในเมืองนิสัยที่เคยฝึกมาอย่างดีกับครูบาอาจารย์ค่อยๆเจือจางลางลาแล้วก็กลายมาเป็นการกระทำกับหมู่สงฆ์องค์เจ้ายังอยู่ในเมืองจะทำอย่างไรก็ทำมีฐานะมีความเป็นอยู่ปล่อยไปตามจิตตามใจตามกิเลสตามตัณหาไม่มีการรู้สึกฝืนเลยลักษณะเช่นนี้แหละที่เรียกว่าอนุโสตคามีด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าของเราท่านจึงแบ่งไว้เป็น4ประเภทพวกที่ตามกระแสเรียกว่าพวกไม่พัฒนาตนเองนั่น development ส่วนพวกที่ฝืนที่ทวนกระแสก็เรียกว่าผู้ที่พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาพวก development ส่วนผู้ที่ฝืนทวนกระแสไปถึงที่ตั้งมั่นไม่ต้องฝืนไม่ต้องทวนอย่างน้อยถึงอนาคามีไม่ยอมกลับมาสู่โลกแน่นอนเที่ยงแท้ที่จะปรินิพพานที่จะหมดกิเลสตัณหาพวกนี้เรียกว่าทิตัตโตผู้ที่ตั้งมั่นแล้วผู้ที่ถึงฝั่งหมดกิเลสตัณหาถึงเวทหมดความทุกข์ทำอาสวะกิเลสทั้งหลายให้สิ้นไปปรินิพพานแล้วคำว่าปรินิพพานนั้นไม่ใช่ตายนะค่อยเข้าใจกิเลสตายไม่ใช่ตัวคนตายตัวคนตายนั้นเรียกว่าตายภาษาบาลีเรียกว่ากระทำกาละมรณะบังคือตายนั่นเองแต่กายสะเพทังปรัมมรณะเนี่ยแต่กายทำลายขันธ์แล้วตายแล้วกายทางกายแต่ส่วนปรินิพพานนั้นหมายความว่ากิเลสมันตายทั้งที่ชีวิตยังมีอยู่ยังเดินยังเหินยังไปยังมาความทุกข์มันตายไปจากจิตใจจนไม่มีโอกาสจะทุกข์อะไรขึ้นมาหมายความว่าผู้พ้นจากความทุกข์ตินโนปารคโตผู้ถึงฝั่งที่ฟังให้ดีด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าของเราท่านเคยตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ผู้ออกบวชแล้วด้วยศรัทธาเธอตั้งหน้าตั้งตาประพฤติพรหมจรรย์แม้จะถูกกิเลสตัณหาบีบคั้นเธอร้องไห้จนน้ำตาไหลนองหน้าเพราะเหตุแห่งความทุกข์โทมนัสจากกิเลสตัณหาบีบคั้นแต่เธอก็ตั้งอกตั้งใจฟื้นใจประพฤติพรหมจรรย์ด้วยน้ำตาร้องไห้จนน้ำตาไหลนองหน้าเธอไม่ยอมสละเพศอันสูงสู่เพศอันต่ำเธอประพฤติพรหมจรรย์ด้วยน้ำตาเป็นปฏิโสตคามีบุคคลผู้ฟื้นผู้ทวนกระแสเรากะว่าเป็นยอดนักรบในธรรมวินัยนี้เพราะฉะนั้นปีใหม่มาถึงเรามาเป็นยอดนักรบเรามาเป็นปฏิโสตคามีมาเป็นผู้ทวนกระแสเป็นผู้พัฒนาตนเองไม่ต้องลอยไปตามกระแสแห่งรูปแห่งเสียงแห่งกลิ่นแห่งรสสัมผัสอารมณ์ตามกระแสแห่งกิเลสตัณหาเมื่อเราฝืนเมื่อเราทวนนานเข้ามันก็จะกลายเป็นความเคยชินไม่ต้องฝืนไม่ต้องทวนเว้นจากการกระทำความชั่วโดยไม่รู้สึกว่าบังคับใจเองให้เว้นเพราะมันกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกระทำคุณงามความดีในเนื้อในตัวในจิตในใจทั้งกายวาจาใจเป็นกุศลกรรมบทการกระทำคุณงามความดีโดยไม่ต้องฝืนใจทำการเว้นจากความชั่วโดยไม่ต้องฝืนใจเว้นเพราะมันกลายเป็นปกติกลายเป็นความเคยชินเสียแล้วไม่ยอมก้มหัวให้แก่ความชั่วน้ำตาไหลนองหน้าก็ไม่ยอมก้มหัวลงไปสังเกตดูเราทำชั่วเราก็ยังต้องฝึกลองคิดดูว่าเวลาเราสูบบุหรี่เรากินเหล้าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องมาฝึกเอาร่างกายเราไม่ได้ปรารถนาไม่ได้ต้องการควันบุหรี่เต็มไปด้วยนิโคตินมีแต่ยาพิษทางนั้นร่างกายไม่ปรารถนาแอลกอฮอลิกไม่ปรารถนาเหล้ายาเรามาหัดสูบใหม่ๆทั้งไอทั้งจามปวดหัวมัวเก่าสมัครคักแค้นเราก็ยังอุตส่าห์ฟื้นเดี๋ยวนี้เรียกว่าปฏิโสตคามีฟื้นทวนกระแสของธรรมชาติทางร่างกายไม่อยากได้ควันพิษแต่เราก็ฟื้นยัดเยียดเข้านานมันก็เลยกลายเป็นทิตัตโตตั้งมั่นในร่างกายไม่ต้องฟื้นสูบเวลาใดก็สบายออกดังตัวออกจมูกเลยไม่ต้องฟื้นกลายเป็นการไม่ต้องฝืนสูบแต่กลายเป็นเสน่ห์อัศธาใหม่ขึ้นมานี่เป็นอย่างนี้กินเหล้าเหมือนกันกินแล้วปวดหัวมัวก้าวลากอาเจียนออกมาจนจะล้มจะตายฟื้นทั้งขมทั้งคืนร่างกายเขาไม่ได้ปรารถนาแต่ก็ฟื้นยัดเยียดปฏิโสตคามิงทวนกระแสความปรารถนาธรรมชาติของร่างกายนานเข้ากลายเป็นความเคยชินไม่ได้เสพไม่ได้สูบไม่ได้ดื่มไม่ได้กินมันจะตายให้ได้ต้องไปหามาป้อนมันเราก็มาทำความดีอย่างนี้
ทำความดีฟื้นเว้นจากการชั่วฟื้นใจสร้างคุณงามความดีฟื้นใจเจริญสมาธิภาวนาขี้เกียจแค่ไหนก็ลุกขึ้นมาทำเดินขี้เกียจแค่ไหนบังคับใจให้นั่งสมาธิเดินจงกรมขี้เกียจพิจารณาอย่างนั้นก็บังคับใจให้มันพิจารณานานเข้าเมื่อเราฝืนเข้าฝืนเก่ามันก็ถึงความเคยชินเป็นทิตัดโตถึงภาวะที่ตั้งมั่นวันนั้นไม่ได้เจริญสมาธิภาวนาวันนั้นเป็นอันไม่เพลิดไม่น่าอยู่เนี่ยไปทำอะไรมาเหน็ดเหนื่อยเดินทางมาเป็น20 กิโล30 กิโลก่อนจะนอนก็ขอให้ได้นั่งสมาธิซะก่อนไม่ได้นั่งแล้วมันเป็นทุกข์มันไม่สนุกสนานมันไม่เพลิดมันขาดอะไรบางอย่างตื่นขึ้นมาก็เป็นอันเคยชินมาจากตรงนั่งสมาธิซะก่อนไม่นั่งไม่ได้มันไม่ปลอดโปร่งไม่โล่งใจไปทำงานทำการมันก็ไปทุกข์ให้มันหิวคุณงามความดีหิวสมาธิหิวภาวนาอย่างนี้จนกลายเป็นยาเสพติดชนิดนี้พระพุทธเจ้าเคยพูดกับสามเณรจุนทะว่าถ้าหากมีนักบวชพวกปริพาชกอัญญะเดลถีอเจรกทั้งหลายมาตำหนิติเตียนว่าสมณพราหมณ์เหล่านี้เป็นผู้เสพติดเธอทั้งหลายอย่าได้ไปเถียงกับเขานะเขาพูดถูกแล้วพวกเธอทั้งหลายเสพติดคือเสพติดฌานเสพติดการเพ่งอยู่ในสมาธิภาวนาแต่การเสพติดชนิดนี้มันไม่ได้ซื้อสักบาทมันเป็นสิ่งที่ควรจะเสพติดเพราะฉะนั้นเราก็มาเสพติดสมาธิภาวนาตื่นมาเจริญสมาธิภาวนาเดินง่วงนอนก็ขับไล่มันไปเดินจงกรมบ้างหนังบ้างเมื่อมันหายไปแล้วก็เอาจิตใจที่สงบระงับมาเพ่งพิจารณาอยู่ตลอดมารู้จักตัวเองมารู้จักความรู้สึกในจิตในใจรู้จักภาวะแห่งจิตแห่งใจรู้จักธรรมชาติแห่งกายแห่งเวทนาแห่งจิตแห่งความรู้ทั้งหลายที่เรียกว่าธรรมพูดง่ายๆก็คือสติปัฏฐานสี่ถาวะภาษาอีสานว่าหูเมือขิ้งหูเมือข่วมหูเมือใจหูเมือหูอยู่ตลอดเช่นนี้มันจะไปไหนจนมันติดกันถ้าอย่างนี้พรปีใหม่ก็จะเจริญแก่ท่านตลอดกาลทีนี้ปีใหม่เรามายกระดับจิตใจเราจะไม่ไปในสถานที่มันไม่ดีไม่งามเราจะไม่ไปคบคนชั่วที่ใดไปแล้วจิตใจจะกำเริบเสบสารในทางชั่วที่นั้นเราไม่ไปที่ใดไปแล้วจิตใจจะดีจะงามจะสงบจะรำงับเราจะฝืนใจไปที่นั้นที่ใดเราจะไปด้วยความสะดวกสบายแต่ไปแล้วจะทำให้กิเลสตัณหาลุกฮือขึ้นจังจะไปในช่องในคับในบาร์หรือจะไปในสถานที่ที่จิตใจเราจะแตกกระเจิงหลงระเริงไปกับมันไม่ไปแต่ที่ใดไปแล้วจิตใจจะสงบระงับจะมีสติมีปัญญาที่ใดท่านแสดงธรรมที่ใดท่านฝึกอบรมสมาธิภาวนาบวชในคัมมจารีในคัมมจารีนี่ชี้ภาพแม้ไม่อยากไปขอบังคับใจไปฟื้นใจไปบุคคลใดไปแล้วครบแล้วทำให้จิตใจเราลงไปกับบุคคลเหล่านั้นในทางที่ไม่ดีไม่งามไปแล้วจะอดใจไม่ได้จะไปเล่นไฮโลกับเขาจะไปกินเหล้ากับเขาจะไปสนุกสนานกับไม่ไปหาหัวมันเลยคนนั้นเรียกว่าเว้นสถานที่ชั่วเว้นบุคคลที่ชั่วแม้อยากจะไปใจจะขาดก็ไม่ไปแต่บุคคลใดไปแล้วทำให้เราสงบระงับทำให้เรามีสติมีปัญญาทำให้เรารู้สึกแกล้วกล้าร่าเริงในการประพฤติปฏิบัติดีงามมีกำลังจิตกำลังใจแม้ไม่อยากไปก็บังคับจิตใจไปอย่างเช่นไปฟังเทศไปฟังธรรมไปหาครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำพร่ำสอนใจไม่อยากไปก็บังคับมันไปฝืนมันไปอย่างนี้คือไปคบคนที่ดีกันระยาณมิตรตาหาคนที่ดีๆงามๆที่จะเป็นสภาพแวดล้อมแก่จิตแก่ใจเป็นพี่เลี้ยงแก่จิตแก่ใจเป็นผู้ปรึกษาที่ดีที่งามจะไม่ไปสู่ปาปามิตรคนชั่วปีใหม่เราจะไปสถานที่มันดีเราจะเว้นสถานที่มันชั่วช้าปีใหม่เราจะไปพบคนที่ดีๆเราจะเว้นคนที่ไม่ดีไม่งามที่จะพาเราไปทำชั่วไปพูดชั่วไปคิดชั่วหลังจากนั้นปีใหม่นี่เราจะพูดแต่สิ่งที่ดีเราจะทำแต่สิ่งที่ดีเราจะฟื้นใจเว้นจากการพูดชั่วเราจะฟื้นใจเว้นจากการทำชั่วเราจะฟื้นใจทำแต่คุณงามความดีแม้จะถูกความชั่วเร้าใจจนร้องไห้น้ำตาไหลนองหน้าจะไม่ยอมก้มหัวให้แก่มันอย่างนี้เรียกว่าพัฒนาตนยกจิตยกใจของตนเองให้สูงขึ้นเว้นคนชั่วเว้นสถานที่ชั่วเว้นการคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วฟื้นใจคบคนดีฟื้นใจไปหาสถานที่มันดีมันงามฟื้นใจกระทำแต่สิ่งที่ดีที่งามอย่างนี้จึงเรียกว่าปฏิโสตคามีทวนกระแสแห่งอารมณ์ความชั่วทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเราทวนมันเข้ามันก็กลายเป็นความเคยชิน
โดยไม่ต้องทวนกระแสเลยกลายเป็นทิตัตโตผู้ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวกับความชั่วไม่หวั่นไหวกับคุณงามความดีที่จะต้องมาบังคับกันแต่มันจะเป็นสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ดีที่งามอยู่ในจิตในเนื้อในตัวในจิตในใจตลอดกาลคนอื่นจะยกย่องก็ตามสรรเสริญก็ตามจะติชินนินทายังไงก็ตามไม่หวั่นไหวอย่างนี้เรียกว่าทิตัตโตผู้ตั้งมั่นแล้วก็แน่นอนตินโนปารคโตที่จะข้ามพ้นถึงฝั่งเพราะฉะนั้นชีวิตนี้จะต้องมาพัฒนาปีใหม่มาถึงแล้วควรจะตั้งเนื้อตั้งตัวใหม่กับเนื้อกับตัวกับหางกับหัวกับชั่วให้เป็นดีหัวเผือกหัวมันครบ1 ปีมันทวีขึ้นมันใหญ่มันโตขึ้นกว่าเก่าแต่พวกเรา1 ปีทวีคุณงามความดีขึ้นบ้างหรือไม่หรือ1 ปีทวีชั่วเอาแต่ความชั่วมาพอกพูนกินเหล้าเมายาหัวหกก้นขวิดอย่าได้หมดประมาทเลยพระพุทธเจ้าท่านว่าอเจนติกาลาตระยันติรติโยวโยคุณาอนุปุพังชหันติวันคืนก็ล่วงเลยไปชั้นแห่งไว้เกาะละไปโดยลำดับอายุก็ใกล้เข้ามาอิทังพยังวรเนเปกขมาโนเมื่อมีภัยคือความตายอยู่เฉพาะหน้าจะมาถึงอยู่ลำมาล่อแล้วท่านบอกว่าปุญญานิกยิราทะสุขาวหานิจงรีบสร้างแต่คุณงามความดีอันจะนำสุขมาให้หรือถ้าจะให้สูงยิ่งกว่านั้นอิทังพยังมรเนเปกขมาโนเมื่อมองเห็นภัยคือความตายมีรออยู่เฉพาะหน้านี้แล้วโลกามิสังปะชะเหสันติเปกโคจงคายเหยื่อในโลกเสียมุ่งสู่สันติสุขเถิดนี่การคำว่าคายเหยื่อในโลกนี้แหละคือการทวนกระแสปฏิโสตคามีคือการยกระดับจิตใจเหยื่อในโลกคืออะไรเหยื่อในโลกคือรูปคือเสียงคือกลิ่นคือรสคือสัมผัสคืออารมณ์ที่ยั่วยวนที่ถูกอกถูกใจชอบอกชอบใจปิยะโลเกสาตโลเกปิยะรูปังสาตรูปังความรักความพอใจที่มีอยู่ในโลกสิ่งเหล่านี้คือเหยื่อเราจะต้องคายเหยื่อคายความรักคายความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสฝืนจิตฝืนใจเสียงที่เราจิตเราใจรูปที่ยั่วยวนจิตใจให้ไหลหลงเราก็ฝืนใจคลายออกมาจากสิ่งเหล่านี้อย่างนี้เรียกว่าพยายามคายเหยื่อกับอาหารไม่ใช่อันเดียวกันถ้าอาหารแล้วเป็นที่ตั้งแห่งร่างกายเป็นที่ตั้งแห่งชีวิตกินแล้วไม่มีโทษส่วนเหยื่อที่เขาเลี้ยงปลาเหยื่อที่เขาเลี้ยงไก่นะเขาเลี้ยงไว้เพื่อจะฆ่ามันเพื่อจะขายตัวมันเขาจึงไม่เรียกว่าอาหารเขาเรียกว่าเหยื่อด้วยเหตุนี้ในวันปีใหม่มาถึงนี้ขอให้เราทั้งหลายจงเป็นผู้รู้จักข่มจิตข่มใจฟื้นอารมณ์ข่มอาลัยทวนกระแสแห่งกิเลสตัณหาคาเหยื่อในโลกได้เท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุขความสงบความทุกข์ก็จะมีน้อยลงผ่อนปีใหม่ก็จะสำเร็จแก่พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าสัตว์ทั้งหลายจะพ้นทุกข์โดยการอ้อนวอนกราบไหว้ในโลกนี้ก็คงจะไม่มีใครทุกข์ยากลำบากมีข้อกรรมเพราะใครก็อ้อนวอนเป็นคนโง่ที่ไหนเขาก็อ้อนวอนเป็นพระพุทธเจ้าบอกว่าเราเป็นเพียงผู้บอกทางให้ความภาคเพียรพยายามให้ถึงสิ่งนั้นเป็นเรื่องของพวกเราทั้งหลายที่พึงจะกระทำเองโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ